สวัสดีค่ะวันนี้นะคะสำลีจะพาเพื่อนๆมาทำเจลลี่ค่ะเจลลี่ที่เราจะทำในวันนี้นะคะจะมี3อย่างค่ะก็คือจะมีเจลลี่ชาไทยค่ะเจลลี่ชาพีชนะคะแล้วก็เจลลี่กระเจี๊ยบค่ะทำไมถึงทำเจลลี่ล่ะคะเพราะว่าเราจะทำเจลลี่เพื่อที่จะเอาไปมิกกับเมนูเครื่องดื่มอื่นๆค่ะให้ดูมีลูกเล่นให้ดูมีอะไรน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะโอเคค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปทำกันเลยค่ะและวัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะไม่ขัดสีนะคะแล้วก็มีกระเจี๊ยบแห้งค่ะชาพีชนะคะแล้วก็เป็นชาไทยค่ะชาตามือนะคะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผงเจลาตินนั่นเองค่ะเราก็จะใช้ผงเจลาตินนะคะ10 กรัมค่ะนี่นะคะก็ชั่งไปเลย10 กรัมแล้วเดี๋ยวเราจะเทน้ำร้อนใส่ตัวเจลาตินนะคะแล้วก็น้ำร้อนนะคะ100 ml ค่ะในระหว่างนี้นะคะเราก็จะชงชาค่ะก็จะชงชาพีชนะคะก็จะใส่ผงชาพีชไปนะคะ3 ช้อนโต๊ะเลยเอาแบบเข้มข้นนะคะชาไทยก็ใส่ไปเลย3 ช้อนโต๊ะกระเจี๊ยบค่ะกระเจี๊ยบเราจะใส่สัก10 ดอกจากนั้นนะคะก็เป็นน้ำร้อนค่ะ200 ml ก็จะแช่ชาทิ้งไว้นะคะประมาณ6 นาทีค่ะใช้วิธีการหมุนแบบนี้น้ำชาก็จะไหลออกมาได้แล้วชาไทยวันนี้เราจะใส่ทั้ง2 น้ำตาลเลยนะเพราะว่าเราอยากให้มันมีสีน้ำตาลแบบเข้มๆก็เลยจะเลือกใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงด้วยอันนี้เขาจะให้สีแล้วก็กลิ่นส่วนตัวนี้ก็คือเป็นสีเหมือนคาราเมลโอเคเราจะใช้ทั้ง2 อันคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะนี่นะคะก็ปิดฝาเก็บใส่ตู้เย็นและนี่นะคะก็คือเจลลี่ชาไทยเดี๋ยวเราจะมาตัดกันนะคะเพื่อที่จะเอาไปทำเครื่องดื่มค่ะวันนี้นะสำหรับเมนูชาไทยเราจะทำ2 อย่างก็คือเป็นชาไทยแล้วก็นมเจลลี่ชาไทยโอเคมาทำกันเลยก็ให้ใช้มีดเล็กๆนะคะตัดไปเราอยากให้มันมีความแบบเล็กหรือใหญ่เท่าไหนอ่ะก็ตัดไปได้นะคะตามความชอบนะคือมันก็จะออกมาเป็นชิ้นแบบ4 เหลี่ยมไงก็ตัดเล็กๆเพราะว่าถ้าเกิดจะเสิร์ฟให้เสิร์ฟแบบเป็นหลอดชาไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะได้กินง่ายนะคะมันจะได้ดูดขึ้นก็คือเป็นเจลลี่ที่มีชิ้นใหญ่มากสายตาเอียงแล้ว1โอเคเดี๋ยวมาตักดูกันซิว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนี่นะคะเขาก็จะออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เรามาทำเครื่องดื่มกันดีกว่าใส่เจลลี่ลงไปค่ะเราลองชิมก่อนว่ามันหวานหวานแล้วอร่อยมีแบบหอม
น้ำตาลทั้ง2อย่างอะนี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้สีของชาไทยก็จะเป็นแบบนี้เลยมาเรามาทำกันดีกว่าเติมน้ำแข็งนะคะให้เต็มแก้วแล้วก็เติมนมนะคะนมวันนี้เราจะใช้เป็นนมออลซีซั่นนะทุกคนคือเราได้ลองชิมแล้วก็รู้สึกว่ามันหวานมันนั่นแหละใส่ไปค่ะ120 ml ก็จะได้เป็นนมเจลลี่ชาไทยนะคะสูตรที่1สูตรที่2ก็คือเราจะใส่ไปในชาไทยเลยนะมาต่อเลยสูตรที่2ใส่เจลลี่ลงไปนะคะใส่40 กรัมพอเพราะว่าอันนี้หวานแล้วจากนั้นนะคะก็เติมน้ำแข็งค่ะน้ำแข็งนี่แล้วก็เติมชาไทยนะคะสูตรชาไทยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะก็คือมีสอนชงไว้แล้วมีหลายสูตรเลยก็จะได้แล้วนะคะชาไทยเจลลี่เห็นไหมมีเจลลี่อยู่ตรงนี้ด้วยก็จะได้เป็น2สูตรให้ดูนี่ค่ะ2สูตรจากเจลลี่ชาไทยเดี๋ยวเรามาทำเมนูต่อไปกันดีกว่าค่ะและอันนี้นะคะก็คืออันที่2ก็คือจะเป็นเจลลี่ชาพีชนะคะมาตัดกันเลยคือเราเป็นคนที่แบบชอบพีชมากๆเลยนะเป็นพีชเลฟเวอร์ขนาดตามชอบเลยนะจะตัดใหญ่ตัดเล็กก็คือแล้วแต่เลยเฮ้ยชอบอ่ะดึงให้ดูนี่ค่ะมาทำกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้เราจะทำพีชเมนูพีชนะก็คือจะใส่โซดาตัวนี้หาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านได้เลยนะคะขวดละประมาณ18 บาทแล้วเนาะอันเนี้ยจะไม่ผิดนะเราก็จะเติมน้ำแข็งก่อนนะคะเติมน้ำแข็งก่อนเอาน้ำแข็งเพิ่มแล้วก็ใส่เจลลี่ไปเลยค่ะหอมมากฉันอยากกินแล้วฉันไม่ถ่ายต่อแล้วก็ราดด้วยนี่นะคะน้ำเขาจะเป็นโซดากลิ่นพีชหรือถ้าใครแบบมีพีชก็สามารถเอามาใส่เป็นชิ้นๆได้นะคะแล้วก็เพิ่มความกิ๊บเก๋นะคะด้วยการปักใบไทม์ค่ะใบไทม์เนี้ย89 บาทซื้อที่แมคโครนะก็คือคุ้มมากเพราะว่ามันเยอะ100 กรัมก็คือมีดูดิยังเยอะเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนมาแล้วก็ปักไปเลยค่ะเพิ่มความสดชื่นนะคะแอบหิวนะใส่อีกอุ๊ยพี่ใบแล้วก็จะได้แล้วนะคะเมนูพีชเจลลี่โซดาและอันนี้นะคะก็คือกระเจี๊ยบนั่นเองกระเจี๊ยบอุทัยทิพย์คือกระเจี๊ยบจะให้
ความเป็นสมุนไพรใช่ปะอุ้ยเบี้ยวอ่ะเบี้ยวแบบเบี้ยวไม่ไหวแล้วอ่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะคนเราก็คงไม่มีอะไรจะเพอร์เฟกทุกอย่างหรอกใช่ค่ะดิฉันแพ้ไว้โอ้ยอุ๊ยนี่นะคะโอเคทำเลยดีกว่าก็จะใส่เจลลี่ลงไปในแก้วนะคะหอมอ่ะอันนี้เป็นเจลลี่กระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบอุทัยทิพย์แล้วก็เราจะขอหยดอุทัยทิพย์เพิ่มความสดชื่นนิดนึงสัก2 หยดแล้วก็เติมน้ำแข็งนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำสไปซ์นะคะน้องก็ออกเป็นสีแบบไม่แดงเลยอะขอเพิ่มอุทัยทิพย์อีก1 หยด2 หยด3 หยด โอเคเป็นไงแดงไหมหน้าตาดีอยู่นะนี่นะคะก็คือจะเป็นเจลลี่กระเจี๊ยบแล้วก็อุทัยทิพย์มันก็คือสไปซ์เนาะแต่ตัวเจลลี่อะมีความเปรี้ยวนิดๆแล้วก็หอมอุทัยทิพย์นะคะอร่อยโอ้อันนี้นะคะก็คือชาพีชมันเป็นน้ำโซดาซ่าๆไม่หวานอะมีกลิ่นพีชอ่อนๆแล้วก็หอมน้ำตาลนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเราผสมน้ำตาล2 อย่างใช่ไหมมันก็เลยจะให้กลิ่นแล้วก็สีความหอมด้วยนี่นะคะก็คือเป็นนมเจลลี่ชาไทยค่ะมันก็มีความเป็นแบบสีชาไทยออกมาอ้าวถูกอีกแล้วโถ่เอ้ยจริงๆนะไม่ต้องปรุงหวานเพิ่มแล้วเพราะว่าตัวเจลลี่หวานแล้วนมก็มีความหวานมันสำหรับคนไม่ชอบกินหวานมากนะกินแบบนี้โอเคแล้วส่วนอันนี้จะเป็นชาไทยสูตรปกตินะคะแต่เพิ่มเจลลี่ชาไทยเข้าไปเข้ากันคือเหมือนกับว่ามันมีความลูกเล่นหรือมีอะไรในเครื่องดื่มอะมันเป็นชาไทยธรรมดาแต่ว่าเราเพิ่มเจลลี่เข้าไปอะมันก็จะเพิ่มลูกเล่นเพิ่มมูลค่าเพิ่มใช่คำนี้มันก็เพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับเครื่องดื่มได้นะคะก็วันนี้นะคะมาแจกสูตรเจลลี่ประมาณนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำลีต้องขอตัวไปก่อนนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะถ้าชอบสำลีมีช่องทางอื่นๆให้เพื่อนๆไปติดตามด้วยนะไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram หรือว่า Facebook Fanpage นะคะก็ฝากเข้าไปกด Subscribe ให้ด้วยนะถ้าชอบสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ